ล้นใจ Happy New สวัสดีครับ Hi guys welcome to Learn Thai Happily with me Stang Today you are going to learn about Thai proverb Today Thai proverb is ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด The literal of ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด means you cannot hide a dead elephant with a lotus leaf but this proverb can be translated in an idiomatic meaning is no one can hide a big guilt for example ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามปกปิดความผิดเอาไว้เขาก็ถูกจับได้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดถึงแม้ว่าเขาจะพยายามปกปิดความผิดเอาไว้เขาก็ถูกจับได้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดเธอพยายามโกหกฉันแต่ฉันจับได้ว่าเธอโกหกช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดเธอพยายามโกหกฉันแต่ฉันจับได้ว่าเธอโกหกช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดนักการเมืองพยายามปกปิดการทุจริตของเขาแต่ในที่สุดผู้สื่อข่าวก็สามารถค้นพบความจริงได้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดนักการเมืองพยายามปกปิดการทุจริตของเขาแต่ในที่สุดผู้สื่อข่าวก็สามารถค้นพบความจริงได้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดช้างตายช้างตายใบบัวใบบัวปิดปิดความผิดความผิดถูกจับได้ถูกจับได้โกหกโกหกนักการเมืองนักการเมืองการทุจริตการทุจริตผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวความจริงความจริง Good job! This is today's Thai proverb. If you would like to learn Thai proverb, you can watch me every Mondays because I will post or make a video about Thai proverb every Mondays for you guys. Or if you would like to learn other about Thai language, you can watch others' videos on my channel Learn Thai Happily with Mi Stang. Don't forget to subscribe and hit the bell icon for getting notifications almost every day. I hope that my videos could be useful for you guys. To learn Thai happily. Thank you so much for watching me and learning Thai with me today. And see you later. สวัสดีครับ Learn Thai happily.